มาเข้าค่ายทำกิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพครูฝึกวิทยากรณค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าเพื่อไม่ให้มีอุปสรรคต่อการฝึกอบรมข้าพเจ้าขอลดอายุของข้าพเจ้าให้คงไว้14 ปีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป